สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสปลิตคอลัมน์นะครับการสปลิตคอลัมน์ก็คือการแบ่งข้อความซึ่งอยู่ในคอลัมน์ออกเป็นส่วนๆโดยใช้เงื่อนไขต่างๆนะครับคำสั่งสปลิตคอลัมน์คือคำสั่งตรงนี้นะครับซึ่งคำสั่งเนี้ยมันจะมีอยู่ในที่ต่างๆ3ที่ด้วยกันก็คือที่แท็บ Home นะครับก็คือตรงนี้นะฮะ Transform ก็คืออยู่ตรงนี้เช่นกัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของหัวตารางหรือว่าหัวคอลัมน์นะครับตรงนี้สามารถคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Split Column ตรงนี้นะครับก็จะมีคำสั่งอยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละส่วนนะฮะว่ามันสามารถทำงานอะไรยังไงกันได้บ้างอันดับแรกนะครับผมมาที่ข้อความนี้นะครับแล้วผมจะ Split Column โดยผมไปที่ Transform นะครับแล้วก็ Split Column ผมเลือกเป็น by Delimiter นะครับกดลงไปคำสั่ง Split Column ตรงนี้นะครับจะมีอยู่เป็นส่วนๆนะครับส่วนแรกก็คือตรงนี้นะครับคือมันจะบอกว่าเราต้องการ Split โดยใช้ Delimiter อะไรซึ่งมันจะมีหลายๆตัวให้เลือกไม่ว่าจะเป็นโคลอนคอมมาหรือว่า Space หรือแท็บ หรือถ้าเราอยากกำหนดเองก็ได้นะเป็นคัสตอมตรงนี้แล้วสามารถระบุลงไปได้ว่าเราต้องการสปลิตโดยใช้ตัวอักษรอะไรนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นดอกจันเอาไว้นะครับถัดมานะครับส่วนที่2ก็คือส่วนนี้มันก็จะบอกว่าแล้วจะสปลิตตรงไหนนะครับ บนสุดตรงนี้ก็คือ leftmost ก็คือสปลิตจากด้านซ้ายนะครับเอาแค่ตำแหน่งเดียวหรือว่าสปลิตจากด้านขวาเอาตำแหน่งเดียวหรือว่าจะสปลิตทุกตำแหน่งเลยนะครับที่มี delimiter เกิดขึ้นแล้วก็มันก็ยังมี advanced option ตรงนี้อีกว่าสามารถเลือกได้ว่าพอสปลิตแล้วจะให้เกิดเป็นคอลัมน์ใหม่หรือว่าให้เกิดเป็นแถวใหม่เกิดขึ้นมา ส่วนสุดท้ายก็คือ Code Character ตรงนี้นะครับมันจะมี none กับเป็นเครื่องหมายฟันหนู Code Character ก็คือถ้าเราติ๊กเอาไว้นะครับเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเครื่องหมายฟันหนูมันจะมองข้อความซึ่งอยู่ระหว่างเครื่องหมายฟันหนูเนี้ยเป็นก้อนเดียวกันตรงนี้เป็นก้อนเดียวกันหมายความว่าถ้าก้อนเนี้ยมี A กับ B แล้วขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วผมสั่งให้มันสปลิตโดยใช้เครื่องหมายคอมมาข้อความ A กับ B ตัวเนี้ยมันจะไม่ถูกแยกออกจากกันนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นก้อนเดียวกันด้วยเครื่องหมายฟันหนูที่ครอบเอาไว้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นนะครับผมขอเลือกใหม่ตรงนี้นะครับเป็น split column by delimiter มันขึ้น default มาตรงนี้ผมเลือกเป็นดอกจันนะครับแล้วก็ each นะครับตรงนี้แล้วก็ผมกดโอเคเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกระจายนะครับข้อความที่อยู่ในคอลัมน์เมื่อสักครู่ออกเป็นส่วนๆนะครับโดยมันแยกที่เครื่องหมายดอกจันตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวผมขอทำแบบนี้นะครับผมไปที่ซอสนะครับแล้วผมคลิกที่หัวตารางนี้นะครับแล้วก็ผม duplicate column มันจะถามมาว่า insert step ไหมผมขอ insert step เข้าไปนะครับมันก็จะมีสเต็ปใหม่เพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นผมสลับสเต็ปนิดนึงผมเอาตัวนี้มาอยู่ข้างหน้าถามว่า insert step มาอีกรอบหนึ่งกด insert ก็จะเกิดสเต็ปใหม่ตรงนี้นะครับจากนั้นมันสปลิตคอลัมน์ทีนี้ดูได้ง่ายละมันมีคอมมาขอโทษครับมันมีดอกจันตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นมันก็ถูกสปลิตออกมา name 1กับ name 2ถูกสปลิตแล้วก็2กับ3ถูกสปลิตออกมาอย่างตัวนี้ก็เช่นกันครับมีดอกจันตรงนี้มันก็จะสปลิตตรงนี้กับตรงนี้ออกมาเป็นคนละก้อนนะฮะทีนี้เคสที่บอกว่า
มันจะมองเป็นก้อนเดียวกันนะครับก็คือเคสนี้ตัวนี้มันมีเครื่องหมายคำพูดคล่อมตรงนี้อยู่แสดงว่ามันจะมองก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกันก้อนนี้ก็เช่นกันครับมีเครื่องหมายคำพูดคล่อมอยู่มันก็จะมองเป็นก้อนเดียวกันมันจะไม่ถูกสปลิตออกมาเดี๋ยวเราลองดูนะฮะผมซูมเอานิดนึงกด Ctrl Shift เครื่องหมายลบนะครับแล้วก็ผมคลิกขวาตรงนี้ไปที่ Split Column แล้วก็ by Delimiter เสร็จแล้วผมกดโอเคผมลืมสักครู่นะครับกลับไปใหม่ผมลืมระบุว่าจะเอาเครื่องหมายดอกจันตรงนี้กดโอเคมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ครับมันยังอยู่ด้วยกันนี่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับแม้ว่ามันจะขั้นด้วยเครื่องหมายดอกจันก็ตามเพราะว่ามันถูกคล่อมด้วยเครื่องหมายคำพูดอยู่มันก็เลยมองว่าก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกันนะครับไปที่ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวนี้นะครับผมจะลอง split คอลัมน์นี้นะครับโดยใช้ by number of character นะครับผมกดตัวนี้มันก็จะมี pop up ถามบอกว่าจะเอา number character ตรงเนี้ยจำนวนเท่าไหร่นะครับก็คือจะ split ที่กี่ตัวอักษรแล้วก็มันจะถามว่าจะเอาด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาหรือว่าจะ split เป็น repeat แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี advanced option อยู่ว่าจะ split แล้วเกิดคอลัมน์ใหม่หรือว่า row ใหม่นะฮะผมยกตัวอย่างนะตรงนี้ผม split เป็น3ตำแหน่งนะครับโดยที่ผมกดเป็น repeat นะครับแล้วก็เป็นคอลัมน์กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะ split ทุก3ตัวอักษรนะครับแล้วก็เกิดคอลัมน์ใหม่ลักษณะนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น far left ตรงนี้นะครับมันก็จะแบ่งเฉพาะ3ตัวอักษรด้านซ้ายมือแล้วก็ที่เหลือมันก็จะไม่แบ่งแล้วนะครับในทางกลับกันถ้าเป็น far right ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะแบ่งเอาตัวอักษรด้านขวามือเป็นหลักแล้วก็ด้านซ้ายมันก็จะไม่สปลิตนะฮะ ทีนี้อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือ split แล้วแบ่งเป็นคอลัมน์กับโรนะครับตอนนี้เราเลือกเป็นคอลัมน์นะครับมันก็เลยแบ่งเป็นคอลัมน์ใหม่เวลา split แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นโรปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในหนึ่งก้อนนะครับเมื่อกี้มันก็จะ split ออกมาเป็นคนละบรรทัดกันแบบนี้แยกออกมานะครับอันนี้คือก้อนที่2แล้วก็ก้อนที่3นะฮะ อันนี้คือคำสั่งของ split by number of character เราไปต่อกันที่การ split โดยใช้ position นะครับผมมีตารางใหม่เป็นตารางนี้นะครับที่คอลัมน์ name นี้ผม split นะครับไปที่ transform แล้วก็ split column ผมเลือกที่ position ที่ position จะเห็นว่ามันจะมีตัวอย่างข้อมูลอยู่นะครับว่าเป็นตัวเลข0 2 5 10แล้วก็14ลักษณะการใส่ข้อมูลก็คือเราต้องระบุว่าเราจะสปลิตโดยจะสปลิตที่ตำแหน่งใดบ้างนะครับตำแหน่งแรกก็คือ0นะครับแล้วก็ตำแหน่งถัดมาจะเอาตำแหน่งไหนอีกนะครับอย่างยกตัวอย่างสมมุติว่าจากข้อมูลนี้นะครับผมต้องการสปลิตเป็น A B C แล้วก็ D E F แล้วก็ G H I แบบนี้นะครับผมต้องสปลิตที่ตำแหน่งที่0นะครับก็คือตำแหน่งแรกก่อน A แล้วก็ถัดมาก็คือตำแหน่งที่3ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็คือตำแหน่งที่6ก็คือตรงนี้เอา3ตำแหน่งก่อนตรงนี้ยังไม่เอานะฮะผมกด
คลิกขวาแล้วก็ split by position ผมใส่0 3แล้วก็6กดโอเคตอนนี้มันสปลิตออกมาเรียบร้อยแล้วทุกๆ3ตำแหน่งตามที่เราใส่เงื่อนไขเอาไว้นะครับทีนี้ผมกดลองเข้าไป edit นะครับกดที่ apply step ตรงนี้แล้วก็มันมี advanced option เมื่อสักครู่เราเลือกเป็นคอลัมน์นะครับมัน default เป็นคอลัมน์มันก็เลยเกิดคอลัมน์ใหม่ผมลองเลือกเป็นโรบ้างนะครับกดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะสปลิตแล้วเกิดโรใหม่นะครับอันนี้คือบรรทัดแรกของข้อมูลเมื่อสักครู่ก็จะสปลิตออกมาเป็น3ตำแหน่งแรก3ตำแหน่งถัดมาแล้วก็ที่เหลือนะครับบรรทัดที่2ก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็บรรทัดที่3ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือคำสั่ง by position ต่อมานะครับไปที่ lower to upper นะครับผมลองกด split นะครับจากตรงนี้อันนี้ผม duplicate ก่อนผมขอสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมานะครับผมไปที่ duplicate column ตรงนี้นะครับกดโอเคแล้วก็ผมจะใช้วิธีการ split คอลัมน์จากคอลัมน์ใหม่ตรงนี้แล้วก็ผมเลือกเป็น lower case to upper case กดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมองหา lower case ก็คือตัวพิมพ์เล็กก่อนแล้วตัวพิมพ์เล็กไปจบที่ไหนมันก็จะสปลิตนะครับตัวพิมพ์เล็กจบตรงนี้แล้วก็ขึ้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะฮะมันก็เลยสปลิตตรงนี้ออกไปอีกก้อนหนึ่งแล้วเกิดตัวพิมพ์เล็กตรงนี้จบที่ตัวพิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะครับก็เลยสปลิตอีกก้อนหนึ่งลักษณะก็เลยจะกลายเป็นสปลิตเป็นแบบนี้นะครับส่วนการสปลิตแบบ upper to lower ก็คอนเซปต์เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นการสปลิตจากตัวพิมพ์ใหญ่เป็นตัวพิมพ์เล็กผมลองดูพิเคทคอลัมน์นี้นะครับแล้วก็ผมสปลิตจากคอลัมน์นี้ผมไปที่ split column แล้วก็ upper case to lower case กดโอเคออกมาแล้วนะครับมันก็จะสปลิตที่ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ไปตัวพิมพ์เล็กนะฮะเป็นแบบนี้ก็เกิดมาเป็นแบบนี้พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กเกิดคอลัมน์ใหม่พิมพ์ใหญ่ไปพิมพ์เล็กตัวนี้เกิดคอลัมน์ใหม่ส่วนตัวนี้นะครับมันไม่ถูกสปลิตเลยเพราะว่ามันเป็นพิมพ์เล็กวิ่งไปหาตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะมันไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ไปพิมพ์เล็กมันก็เลยไม่ถูกสปลิต มาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นการสปลิตข้อความซึ่งเป็นตัวอักษรกับตัวเลขออกจากกันนะครับมันจะมีอยู่2แบบก็คือสปลิตจากตัวอักษรไปเป็นตัวเลขแล้วก็แบบที่2จากตัวเลขไปเป็นตัวอักษรนะครับอ่ะมาลองกันดูทีละอย่างนะครับแบบแรกก่อนผมไปที่คอลัมน์นี้นะครับแล้วก็ผมเลือกเป็น duplicate column ขึ้นมาก่อน แล้วก็จากนั้นผมสปลิตคอลัมน์นะครับไปที่สปลิตผมจะเลือกเป็น digit to non digit นะครับก็คือจากตัวเลขไปเป็นไม่ใช่ตัวเลขนะครับผมกดโอเคไปเลือกไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมองหาตัวเลขแล้วพอตัวเลขจบปุ๊บมันก็จะตัดสปลิตเลยนะครับบรรทัดแรกนี้ก็กลายเป็น1 2 3แล้วก็สปลิตกลายเป็น A B C ส่วนบรรทัดที่2นะครับมันเป็น A B C ก็คือเป็น text ก่อนแล้วค่อยเป็นตัวเลขมันก็เลยไม่ถูกสปลิตมันก็เลยเกาะกันอยู่เป็นก้อนแบบนี้นะครับบรรทัดอื่นก็เช่นกันอย่างตรงนี้ตัวเลขจบตรงนี้นะครับเป็นตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขจบตรงนี้เป็นตัวอักษรก็เลยแบ่งเป็น3ก้อนก้อนที่1ก้อนที่2แล้วก็ก้อนที่3แบบนี้ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ การสปลิตจากตัวอักษรเป็นตัวเลขนะครับผมขอสปลิตduplicate column ก่อนแล้วก็สปลิตอยู่ตรงนี้ split column ผมเลือก non digit to digit นะครับก็คือสปลิต
จากตัวอักษรเป็นตัวเลขนะครับดังนั้นบรรทัดแรกมันจะไม่ถูกสปลิตเพราะว่าตัวเลขมันมาก่อนตัวอักษรนะครับก็เลยได้คำตอบแบบนี้ส่วนที่2บรรทัดที่2นะครับมันสปลิตตรงนี้เพราะตัวอักษรจบที่ C แล้วก็ขึ้นต้นใหม่ตรงนี้นะครับก็เลยสปลิตเป็น2คอลัมน์แบบนี้ คำสั่ง split หรือว่าคำสั่งการ extract ข้อมูลนะครับหรือว่าเป็นการใช้คำสั่ง format คำสั่งเหล่านี้จะเป็นคำสั่งที่เป็นการจัดการกับ text ที่อยู่ในคอลัมน์ซึ่งเหมือนจะเป็นคำสั่งง่ายๆนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงๆบางครั้งก็ยุ่งยากแล้วก็ปวดหัวพอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดเจอเคสที่ข้อความในคอลัมน์นั้นยาวๆนะครับหรือว่าซับซ้อน ซึ่งเดี๋ยวอาจจะเจอเคสอย่างนี้นะครับในคลิปถัดๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ